อดีของการเดินทางคนเดียวคือเราไม่ต้องเสียเวลาหันไปถามใครว่าจะลุยต่อหรือพอก่อนแต่ที่แน่ๆติดฝนแบบนี้ก็คงจะต้องรอต่อไปนะดูเหมือนสังขารจะสวนทางกับความเคยเขิมของผมเหลือเกินนะแน่นอนว่าจุดมุ่งหมายปลายทางเนี่ยก็คือจังหวัดเลยนั่นแหละแต่ความเหนื่อยล้าทำให้ผมต้องหยุดพักที่จังหวัดหนองบัวลำพูเสียก่อนตอนนี้ก็กี่โมงแล้วเนี่ยจะ8 โมงแล้วนะครับแดดแรงมากติดฝนอยู่ที่พังโคนเป็นชั่วโมงเลยนะครับพอขับออกมาอีกนิดนึงถนนแทบไม่เปียกเลยอะไรก็ไม่รู้ชีวิตแทนที่จะหยุดพักให้หายเหนื่อยก่อนโดยนิสัยเสียของผมเนี่ยผมก็เลยเดินสำรวจรอบๆนะก็มีศาลเจ้าของสมเด็จพระนเรศวรที่ค่อนข้างสวยงามและมีตุ๊กตาไก่เยอะมากแต่พอคิดดูแล้วผมควรจะเดินทางไปต่ออีกสักหน่อยแล้วก็หาที่พักข้างทางดีๆสักที่หนึ่งด้วยการที่เราเนี่ยตั้งใจจะหาสถานที่สำหรับพักผ่อนลดความเหนื่อยล้าของร่างกายนะก็มาเจอกับสถานที่แปลกๆสักที่หนึ่งนะที่อยู่ด้านล่างของวัดถ้ำผาเจาะนะครับสถานที่แห่งนี้เรียกว่าวัดถ้ำผาหมู่นะผมขับเข้ามาเรื่อยๆก็รู้สึกประหลาดใจอย่างบอกไม่ถูกอย่างแรกเลยสิ่งที่ทำให้ผมประหลาดใจมากๆเลยก็คือเป็นสถานที่ที่สวยงามมากๆแต่คนโปรโมทน้อยนะครับผมจึงเดินสำรวจรอบๆนะปรากฏว่ามันเป็นถ้ำหินปูนที่มีความสวยงามและลึกลับมากๆนะสิ่งที่ทำให้ผมลืมความเหน็ดเหนื่อยไปได้ชั่วขณะหนึ่งนะครับก็คือมีคนชวนสำรวจถ้ำนะครับก็คือพ่อปู่ฤาษีนะท่านชวนผมไปดูหินงอกหินย้อยภายในถ้ำนะครับสำหรับคนที่กลัวความมืดก็จะไม่ค่อยชอบสิ่งนี้เนาะแต่สำหรับผมไม่ใช่ครับผมเป็นคนที่ไปได้แทบจะทุกที่เลยนับว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากสำหรับผมนะถ้าจานเราเที่ยวเมาเล็กไหล2-3 เตียนบ่ได้มันบ่ให้ท้ายเข้ามีมองเหยียบวะเนาะอุ้ยเข้ามาแล้วผมก็มีเพียงไฟฉายที่เตรียมมาด้วยโดยที่ไม่ได้ตั้งใจจะเตรียมมาด้วยซ้ำนะครับการเข้ามาที่นี่เหมือนทุกอย่างลงล็อกเหมาะเจาะเหมือนกับว่าผมจะบังเอิญมาที่นี่แล้วมีคนพาดูถ้ำทุกอย่างเรากับว่าถูกเซตเอาไว้แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องบังเอิญทั้งนั้นครับการที่มีคนพาเราไปดูถ้ำแบบนี้ก็เป็นโชคอย่างหนึ่งของนักเดินทางเช่นกันฝึกหมันเข้าง่ายแต่นี่โตกับไปผู้ไปเขาไปรับมือร้ายที่สอดกับคุณยังน้ำเงินถึงเน่าของมันนี่หินสะกวางเกิดเสียงสมองงอกเลยน่าสิเดียวนั่นแต่บ่งนี้กับงามกับปูแต่ว่าอย่างเสียเมียปูบ่อยภาพไปเป็นโลกเป็นนี้ถึงงามข้างในถึงงามแล้วก็จะมีรูปเป็นรูปภาพรูปนี้นู่นนั่นเป็นรูปภาพเลยสุดท้ายแล้วร่างกายของมนุษย์เราก็ไม่สามารถทนทานต่อความเหน็ดเหนื่อยแบบนี้ได้ผมจึงได้นอนพักข้างๆทางนี่แหละครับถ้าเกิดว่ามีแรงขึ้นมาเมื่อไหร่เราจะได้เดินทางต่อกันดูเหมือนว่าการนอนหลับในสถานที่ที่เราไม่รู้จักจะทำให้ผมฝันแปลกๆขึ้นมาผมออกเดินทางไปยังอ่างเก็บน้ำที่อยู่ใกล้ที่สุด
พื่อที่จะรีเซ็ตกระบวนการความคิดที่ผมเพิ่งได้รับมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแปลกๆเรื่องประหลาดหรือเรื่องน่าประหลาดใจอะไรสักอย่างหนึ่งผมคิดว่าการเดินทางนี้มักจะเจออะไรที่เราไม่คาดคิดแต่เมื่อผมมองดูวิวข้างหน้าผมก็เห็นภูเขามากขึ้นนั่นแสดงว่าผมกำลังเข้าสู่เขตจังหวัดเลยแล้วและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความธรรมดาตามสไตล์ชาวพุทธเมื่อเรารู้สึกว่าจิตใจเราไม่สงบหรือว่ามีอะไรมารบกวนจิตใจการเข้าวัดเข้าวาเพื่อทำอะไรสักอย่างเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกันมันอีกแค่15 กิโลถึงนะแล้วฝนก็ดันตกลงมาก่อนนะครับบางครั้งโชคชะตาก็ผลักเราให้ออกจากเส้นทางที่เรากำหนดไว้ผมจึงตัดสินใจมุ่งตรงเข้าไปยังอำเภอท่าลี่เพื่อตุนเสบียงเสียก่อนอะไรไม่รู้โอ้ใหญ่มากจ้าเป็นตลาดท่าลี่มีอะไรเยอะแยะมีอะไรกินบ้างเมื่อได้ของกินเรียบร้อยแล้วผมจึงใช้เส้นทางนี้มุ่งตรงไปยังอำเภอภูเรือต้องบอกก่อนเลยว่าเส้นทางนี้เป็นอะไรที่สวยมากและผมก็ชอบมันมากๆจริงๆบางครั้งการขับรถแล้วเห็นวิวสวยๆก็ทำให้เราลืมเวลาจนกระทั่งใกล้ค่ำผมก็มาถึงดงอีมูสักทีช่วงที่ผมมาถึงเนี่ยแทบจะไม่มีใครเลยนะเรียกว่าไม่มีใครก็ไม่ได้เพราะว่ามีแค่หมาตัวนึงแล้วก็ผมที่อยู่บนดงอีมูณเวลานี้ก็ทำไงได้เราเป็นเหมือนคนจรคนหนึ่งนะก็เลยมาเจอหมาจรที่อยู่บนเขาเป็นอะไรที่แปลกดีเหมือนกันเมื่อผมมองไปยังเส้นทางที่ทอดยาวไปจนถึงวัดป่าม่วงไข่ผมก็คิดว่าคงจะมีเวลาอยู่สักหน่อยก็เลยขี่รถไปดูแต่พอไปถึงวัดแล้วมองย้อนกลับมายังที่พักของตนเองผมก็คิดว่าเราอยู่คนเดียวจริงๆเหรอคืนนี้แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็มีหมาตัวหนึ่งอยู่เป็นเพื่อนพอถึงช่วงเช้าผมถึงได้เข้าใจความสวยงามของสถานที่แห่งนี้แสงแดดอ่อนๆในตอนเช้าสีแดงสดแล้วเรามองเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงดงามขนาดนี้มันหาที่ไหนในภาคอีสานไม่ค่อยได้หรอกอย่างน้อยผมก็เป็นคนหนึ่งที่ได้เช่าเหมาลานดงอีมูในวันนี้หากใครได้ดูคลิปนี้จนจบคลิปนะครับ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปของผมให้หน่อยนะเผื่อวันไหนเราไปเที่ยวเราอาจจะมีคลิปสวยๆออกมาให้ได้ดูอีกเอาไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ Oh, please tell